ผลทำให้หลายพื้นที่จะมีฝนเพิ่มขึ้นโดยจะมีฝนตกชุกหนาแน่นกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 21 มิถุนายนเป็นต้นไปพร้อมทั้งจะไปติดตามหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงและจะทวีกำลังแรงขึ้นอีกเป็นพายุได้หรือไม่จะเคลื่อนตัวไปในทิศทางใดส่งผลกระทบอย่างไรต่อบริเวณประเทศไทยของเราบ้างพื้นที่ใดต้องเตรียมตัวรับมือและลักษณะอากาศดังกล่าวจะส่งผลกระทบต่อเนื่องกี่วัน